สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับอ้าวติดแล้วทางนู้นไม่ไปครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับอะไรเลยครับงานนี้ดูครับบางครับผมอัดฝั่งนู้นเสร็จแล้วครับผมได้100 กว่าก้อนครับแต่ฝั่งนี้โอ้โหดูจากสภาพแล้วไม่รอดครับ มีแต่น้ำครับผมแหมฝั่งนู้นครับน้ำครับน้ำขังเลยครับตรงนี้ก็พอได้นะครับแต่ว่ามันแห้งครึ่งหนึ่งไงอีกครึ่งหนึ่งมันไม่แห้งครับดูทางลงก็มีแต่น้ำครับเอาไม่ได้ครับผมเสียดายฟางมากเดี๋ยวเรามาลุยกันต่ออีกนิดนึงก็เสร็จแล้วถึง200 ก้อนครับก้อนไร่หนึ่งก็ได้ประมาณ30 ก้อนนะครับแค่นั้นแหละแต่เพลงนี้บางมากครับไร่เดียวได้ประมาณอยู่15 ก้อนมั้งโอ้จบเลยว่านี่บ้านริ้งจันเต็งเอาแต่ไปตัวพดฮะบางครับปกติวิ่งเกียร์ 2ก็ได้ครับแต่นี่มันหลบนะครับวิ่งเกียร์ 2ไม่ได้
เรียบร้อยอยู่นู้นก็ประมาณ30 ก้อนได้ครับแต่เอาไม่ได้ครับสองบิงนั้นเอาไม่ได้เพราะว่าน้ำขังนะครับงั้นไม่มีน้ำขังดูครับข้างล่างฝั่งนู้นก็ติดสระครับเอาไม่ได้โอเคครับเรียบร้อยครับผม ไปก็เดินทางครับเรียบร้อยครับผมเจ้านี้ก็ลูกค้า VIP ครับเดินทางมาไกลครับ10 กิโลได้ครับโอ้ก็ใช้เสร็จก็จะคลายสปริงนะครับผมจะคลายสปริงเพื่อไม่ให้สปริงยานครับผมก้อนนี้เหมือนจะเอาได้นะโอเคครับผมได้ฟางก็โดนฝนนะครับฟางมันโดนฝน3 ครั้งครับผมวันก่อนนี่ไปอัดก้อนไม่ค่อยสวยนะครับก้อนจะเบี้ยวเพราะว่าใบมีดไม่คมครับแต่ผมไปรับใบมีดมาแล้วก็หินเจียนี่แหละครับผมเอาหินถูนี่เหล็กมันแข็งมากนะครับเอาหินถูไม่รู้สึกนะครับไม่คมสักทีก็เลยเอาหินเจียครับผมฤดูหนึ่งนี่ที่ผ่านมานี่ไม่เสียอะไรนะครับน็อตโซ่ข้อต่อขาดนะครับขาดแล้วก็ซุ้มคลาดแค่นี้ครับเสียแค่นี้ครับผมไม่มีที่อื่นเสียอีกเลยครับก็หนวดกุ้งก็หักหมดแล้วครับโอเคครับคลิปนี้ก็บายแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ